บนโลกกว้างใหญ่ใบนี้ยังมีสถานที่ที่ทั้งแปลกประหลาดงดงามน่าสะพรึงกลัวดูราวกับว่าไม่ได้มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ราวกับเป็นเรื่องโกหกที่ไม่น่าเชื่อแต่ว่าสถานที่เหล่านั้นมีอยู่จริงๆและเราสามารถเดินทางไปเยือนไปเห็นได้ด้วยตาเราเองอับดุลไททูบจะพาทุกคนไปท่องในโลกกว้างไปชม6สถานที่ที่สวยงามแปลกประหลาดราวกับว่าไม่ได้มีอยู่จริงบนโลกใบนี้กันครับ1. เทือกเขาสายรุ้งตันเสียประเทศจีนแว็บแรกที่ได้เห็นภาพเทือกเขาตันเสียหลายคนมักจะคิดว่านี่คือภาพที่ตกแต่งจาก Photoshop เพราะไม่น่าเชื่อว่าภูเขาสีรุ้งสดใสแบบนี้จะมีอยู่จริงเทือกเขาตันเสียหรืออุทยานธรณีแห่งชาติเมืองจางเย่ตั้งอยู่ในเมืองจางเย่มณฑลการสู้ทางตอนเหนือของประเทศจีนห่างจากเซี่ยงไฮ้ไม่มากนักสีสันสดใสของเทือกเขาสายรุ้งตันเสียไม่ได้เกิดจากต้นไม้หรือดอกไม้แต่เทือกเขาแห่งนี้ประกอบไปด้วยหินทรายและแร่ธาตุที่มีความจำเพาะและสารอนินทรีย์ต่างๆรวมตัวกันจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกเมื่อ24ล้านปีก่อนและยังมีลมกับฝนกัดเซาะแนวเขาเป็นเวลานับพันๆปีจนเกิดเป็นภูมิประเทศกว้างใหญ่มีสีสันสดใสราวกับสายรุ้งพาดผ่านในปี 2010 องค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนเทือกเขาสายรุ้งตันเสียให้เป็นมรดกโลกหลังจากนั้นก็ถูกตั้งให้เป็นอุทยานธรณีวิทยาแห่งชาติและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองจางเย่นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นไปชมทิวทัศน์ของเทือกเขาสายรุ้งได้อย่างเต็มตาโดยช่วงฤดูฝนเทือกเขาสายรุ้งตันเสียจะสวยงามที่สุดเพราะสีสันของเทือกเขาสายรุ้งจะแจ่มชัดสดใสเป็นพิเศษครับ 2. น้ำพุร้อนสีรุ้งฟรายไกเซอร์ประเทศสหรัฐอเมริกาน้ำพุร้อนฟรายไกเซอร์ตั้งอยู่ในเขตวาชูเคานตี้รัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกาเป็นน้ำพุร้อนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเอกชนมีลักษณะเป็นก้อนหินสีเหลือบรุ้งสูงจากพื้นประมาณ 3.7 เมตรมีน้ำพุร้อนพวยพุ่งจากยอดสูงสุดตลอดเวลานอกจากนี้สายน้ำที่ไหลออกไปยังบริเวณข้างเคียงก็ทำให้เกิดบ่อน้ำน้อยใหญ่สลับกันไปเป็นชั้นหินที่สวยงามความจริงแล้วน้ำพุร้อนสีรุ้งฟรายไกเซอร์นี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความบังเอิญโดยในครั้งแรกเจ้าของที่ดินเมื่อสมัย100 กว่าปีก่อนต้องการปรับปรุงพื้นที่เพื่อทำฟาร์มและเลี้ยงสัตว์มีการขุดเจาะใต้ดินลงไปเพื่อหาแหล่งน้ำบาดาลจนพบน้ำร้อนกว่า200องศาเซลเซียสซึ่งเป็นอุณหภูมิที่สูงเกินกว่าจะนำมาทำการเกษตรทำให้น้ำพุร้อนแห่งนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างไปจนปี 1964 บริษัทที่ศึกษาเกี่ยวกับพลังงานใต้พิภพมาขุดเจาะพื้นที่บริเวณนี้อีกครั้งจนพบน้ำร้อนพวยพุ่งขึ้นมาจากใต้ผืนดินแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่บริษัทพลังงานต้องการค้นหาทำให้น้ำพุร้อนแห่งนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างไปอีกนานวันเข้าแร่ธาตุที่ปะทุออกมาพร้อมกับน้ำพุร้อนก็ทำปฏิกิริยากับสภาพแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตประเภทสาหร่ายทำให้พื้นผิวของก้อนหินเกิดเป็นสีเขียวสีแดงและสีส้มสวยงามแปลกตารวมทั้งยังทำให้เกิดชั้นหินสะสมเพิ่มความสูงขึ้นไปอีกประมาณ 2-5 นิ้วทุกปีน้ำพุร้อนสีรุ้งฟรายไกเซอร์จึงกลายเป็นที่รู้จักและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งของรัฐเนวาดาแต่การจะเข้าชมน้ำพุร้อนแห่งนี้จะต้องขออนุญาตจากเจ้าของที่ดินเสียก่อนเพราะไม่ได้เปิดพื้นที่เป็นสาธารณะ 3. ทะเลสาบแห่งความตายประเทศแทนซาเนียทะเลสาบเนตรอนในเขตภูมิภาคอารูซาทางตอนเหนือของประเทศแทนซาเนียมีต้นกำเนิดจากแม่น้ำเซาเทิร์นอีวาโซกิโรในประเทศเคนยาที่ไหลผ่านทานน้ำพุร้อนที่มีแร่ธาตุเข้มข้นจนมารวมกันที่ทะเลสาบแห่งนี้มีความลึกประมาณ3เมตรและเป็นทะเลสาบปิดที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลมันได้ชื่อว่าเป็นทะเลสาบมรณะเพราะว่านอกจากน้ำในทะเลสาบจะมีอุณหภูมิสูงถึง60องศาเซลเซียสแล้วน้ำยังมีสภาพความด่างสูงมากจากเกลือเนตรอนหรือโซเดียมคาร์บอเนตและแร่ธาตุอื่นๆสัตว์ที่ตกลงไปในทะเลสาบจะถูกกัดกร่อนผิวหนังขนและลูกตาหลังจากพวกมันตายร่างก็จะถูกผลึกเกลือปกคลุมทำให้ซากมีลักษณะแห้งแข็งและไม่เน่าเปื่อยราวกับถูกสาปให้กลายเป็นหินซึ่งแร่เนตรอนนี้คือแร่ชนิดเดียวกับที่ชาวอียิปต์ใช้ทำมัมมี่นั่นเองครับในช่วงฤดูแล้งทะเลสาบเนตรอนจะกลายเป็นสีแดงราวกับทะเลสาบเลือดเพราะแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำเกิดการสังเคราะห์แสงยิ่งพวกมันเจริญเติบโตมากเท่าไหร่น้ำก็จะยิ่งกลายเป็นสีแดงและยิ่งเพิ่มความเข้มข้นของค่าความด่างมากขึ้นจนบางช่วงเวลาอาจรุนแรงจนถึงขั้นเป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้ด้วยครับ
แม้ว่าทะเลสาบเนตรอนจะมีภาวะสุดขั้วทางกายภาพหรือธรณีเคมีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่แต่สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบมรณะแห่งนี้ได้นั่นก็คือนกฟลาเมงโกซึ่งอาศัยอยู่ที่ทะเลสาบแห่งนี้มากกว่า1 ล้านตัวสร้างรังออกไข่บนดินของทะเลสาบที่ระเหยจนแห้งไปและกินสาหร่ายในทะเลสาบซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมนกฟลาเมงโกจึงมีสีแดงอมชมพูไปจนถึงสีแดงเข้มเพราะสาหร่ายที่เป็นอาหารของมันมีสารอัลฟาและเบต้าแคโรทีนสูงส่วนสาเหตุที่มันทนกับความกัดกร่อนของน้ำในทะเลสาบได้ก็เพราะมันเป็นนกที่มีผิวหนังหนาเป็นพิเศษเกล็ดที่ขาช่วยป้องกันการกัดกร่อนและเผาไหม้มันยังสามารถดื่มน้ำที่มีอุณหภูมิสูงใกล้จุดเดือดได้และมีต่อมพิเศษที่หัวที่สามารถกำจัดเกลือออกทางจมูกได้ด้วยนอกจากนี้ยังมีปลาอัลคาไลน์ที่ลาเปียปลาในวงปลานิลอาศัยอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ได้เพราะมันสามารถวิวัฒนาการและปรับสภาพตัวเองจนสามารถทนต่อความกัดกร่อนของน้ำในทะเลสาบเนตรอนได้ 4. ลาวาสีครามภูเขาไฟคาวาอิเจียนประเทศอินโดนีเซียภูเขาไฟคาวาอิเจียนตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะชวาเป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ดับสนิทและในอดีตเคยเกิดการปะทุหลายครั้งโดยการปะทุครั้งสำคัญคือเมื่อปี 1817 ที่ทำให้เกิดทะเลสาบบริเวณปากปล่องภูเขาไฟและน้ำในทะเลสาบนั้นเป็นสีฟ้าเทอร์ควอยซ์เนื่องจากกรดกัมมันในน้ำทำให้ทะเลสาบแห่งนี้นั้นมีความเป็นกรดสูงที่สุดในโลกอีกปรากฏการณ์ประหลาดที่หาชมได้ยากนั่นคือปรากฏการณ์เปลวไฟสีน้ำเงินหรือลาวาสีน้ำเงินซึ่งเกิดจากก๊าซกัมมันถันหรือก๊าซซัลเฟอร์ที่อยู่ในปล่องภูเขาไฟทะลุผ่านรอยแยกของเปลือกโลกพร้อมกับหินหลอมเหลวหรือลาวาออกมาเจอกับออกซิเจนที่ภายนอกและมีการเผาไหม้จึงเกิดเป็นเปลวไฟสีน้ำเงินซึ่งจะมองเห็นปรากฏการณ์นี้ได้เฉพาะในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นที่ภูเขาไฟคาวาอิเจียนแห่งนี้ยังเป็นเหมืองกรรมฐานที่สำคัญแห่งหนึ่งของอินโดนีเซียด้วยการเดินทางชมลาวาสีน้ำเงินและทะเลสาบสีเทอร์ควอยซ์จึงค่อนข้างอันตรายเพราะในพื้นที่มีควันที่เกิดจากการเผาไหม้ของกรรมฐานปริมาณสูงมากอาจทำให้แสบตาแสบจมูกนักท่องเที่ยวจึงต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันรวมทั้งต้องเดินเท้าขึ้นไปถึงปากปล่องภูเขาไฟระยะทางประมาณ 3-4 กิโลเมตรด้วยน้ำตกเพลิงอุทยานแห่งชาติโยเซมิติสหรัฐอเมริกาในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีจะเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดพิศวงที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้นั่นคือปรากฏการณ์น้ำตกเพลิงหรือน้ำตกลาวาสายทานลาวาไหลบ่าลงมาจากหน้าผาสูงชันปรากฏการณ์นี้จะพบเห็นได้เพียงแห่งเดียวในโลกคือที่น้ำตกฮอสเทลหรือน้ำตกหางม้าในอุทยานแห่งชาติโยเซมิติรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาความจริงแล้วน้ำตกแห่งนี้ไม่ได้เป็นลาวาแต่อย่างใดแต่เกิดจากในขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอยู่ในองศาที่แสงอาทิตย์ส่องกระทบกับน้ำตกฮอสเทลซึ่งมีความสูงกว่า 480 เมตรในมุมที่พอดิบพอดีเมื่อน้ำตกถูกแสงอาทิตย์ส่องกระทบจึงเกิดเป็นสีทองหรือสีเพลิงดูราวกับว่าลาวาร้อนระอุกำลังไหลลงสู่เบื้องล่างซึ่งปรากฏการณ์น้ำตกเพลิงหรือน้ำตกลาวานี้จะมีให้ชมเพียงปีละ10 วันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และจะสามารถชมได้ในช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกดินราวๆ10 นาทีนอกจากนี้ยังมีปัจจัยสำคัญคือในปีนั้นต้องมีปริมาณน้ำมากพอจากฝนที่ตกในอุทยานด้วย 6. ทะเลทรายเกลือประเทศโบลิเวียซาลาเดอูยูนีเป็นทะเลทรายเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีพื้นที่ครอบคลุมถึง 1582 ตารางกิโลเมตรมีเกลือไม่ต่ำกว่า100 ล้านตันตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศโบลิเวียสันนิษฐานว่าเกิดจากที่ราบสูงโบลิเวียนอันตริพาโนบนเทือกเขาแอนดิสเคยเป็นทะเลสาบมาก่อนแต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไปน้ำในทะเลสาบเหือดแห้งจึงเหลือเพียงทะเลเกลือขาวโพลนสุดลูกหูลูกตาและเมื่อยามฝนตกน้ำที่ขังอยู่บนผืนเกลือจะกลายเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่สะท้อนภาพผืนฟ้าด้านบนทำให้สีขาวละลานตาของทะเลทรายนั้นตัดกับสีฟ้าครามของท้องฟ้ากลายเป็นภาพสุดงดงามมหัศจรรย์ทะเลทรายเกลือซาลาเดอูยูนียังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์นกฟลาเมงโกที่สำคัญนักท่องเที่ยวสามารถขับรถโฟร์วิวหรือปั่นจักรยานเที่ยวชมความงามของทะเลทรายเกลือและชมฝูงนกฟลาเมงโกรวมทั้งยังมีโรงแรมพราซิโอเดซาวที่สร้างจากผลึกเกลือให้บริการด้วย